เหมือนกับว่าจะมีประเด็นดราม่าในเรื่องของ Key Fob ของเจ้า Aura Good Cat นะครับว่าเฮ้ยให้ปุ่มนี้มาทำไมนะตอนนี้อาจจะมองไม่เห็นนะครับผมให้สแตนของผม Star Platinum ไปยืนอยู่ข้างหลังรถนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถผมล็อกอยู่เนี่ยถ้ากดปุ่มนี้ค้างไว้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับยกไหมลูกสแตนผมมันก็ยกฝาท้ายขึ้นให้แล้วนะครับทีนี้รถก็ยังล็อกอยู่นะสังเกตว่าหูแมวมันยังพับอยู่นะครับกดค้างอีกครั้งเกิดอะไรขึ้นนะฮะ Star Platinum ผมก็ปิดและล็อกนะครับสรุปคือมันใช้งานได้นะครับถ้าอยู่เมืองไทยก็คือรถล็อกอยู่เนี่ยกดค้างไว้มันก็จะเปิดนะครับถ้ารถไม่ได้ล็อกอยู่กด2ครั้งมันก็จะเปิดเหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องใช้มือยกขึ้นนะไม่ต้องดราม่านะครับน่าจะใช้ได้นะครับไปลองดูกันนะคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ